ประเทศไทยซึ่งกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยพบว่าปัจจุบันมีอัตราการป่วยโรคพาร์กินสันสูงเป็นอันดับต้นๆทางคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจึงร่วมกับเดนสึ Impact Thailand คิดค้นสร้างสรรค์และพัฒนาแอปพลิเคชันเพรคินสันคาราโอเกะสวดมนต์ฟื้นฟูเสียงของผู้ป่วยพาร์กินสันเป็นแอปที่นำบทสวดมนต์มาผสานเข้ากับเทคโนโลยีการวัดระดับเสียงทำให้ผู้ป่วยสามารถฝึกออกเสียงผ่านบทสวดมนต์ที่คุ้นเคยพร้อมกับมีระบบติดตามพัฒนาการได้อย่างต่อเนื่องช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการฟื้นฟูอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่รู้สึกว่ากำลังทำกายภาพบำบัดเปิดให้ใช้งานทั้งระบบ iOS และ Android